วันที่ 10 มกราคม 2562 นายสัมพันธ์เดือนศิริรัตน์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานีพร้อมด้วยนายอดิศักดิ์ สังสกุลหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมร่วมแถลงข่าวขอเชิญพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยโดยการร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนปลาบึกโดยมีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยผู้แทนจากหน่วยงานส่วนราชการภายในจังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมแถลงข่าวณบริเวณชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีในการนี้โครงการชลประทานอุบลราชธานีได้มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยจำนวน 5,000 บาทและสำหรับผู้ประสงค์จะช่วยเหลือสามารถร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยจำกัดชื่อบัญชีกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีสาขาทำเนียบรัฐบาลเลขบัญชี 06700689950 หรือบัญชีกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีสาขาศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีเลขที่บัญชี 985-503-1911 สร้างค่านิยมสั่งสมปัญญาเพิ่มความงามสง่าให้กับชาวชนประทานดินฟ้าอากาศโลกควรแปรปัญหาน้ำต้องแก้ด้วยความมุ่งมั่นรวมพลังชาวกรมชนเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นกรมชนประทานเพื่อประชาชน